ฟุตบอลฮิสตอรีคลิปนี้ขอเสนออูไนซิมอนนายทวารผู้อ่อนโยนชายผู้เฉิดฉายกับทีมชาติใช้เท้าดีเป็นพวกสับประตูยุคใหม่ที่ออกบอลสั้นบอลยาวได้เฉียบมีทักษะอ่านการเซฟจุดโทษสูง190เซนติเมตรเล่นลูกอากาศยอดเยี่ยมจังหวะตัดสินใจดีเป็นนายทวารที่โคตรดุดันและแจ้งเกิดกับทีมชาติเสมออูไนซิมอนเมนดิบิลเกิดวันที่11มิถุนายน1997ในแคว้นบาร์ดเมืองที่ปกครองตนเองทางตอนเหนือของประเทศสเปนเขาเป็นลูกคนเดียวในครอบครัวที่มีคุณพ่อและคุณแม่ทำงานอยู่ในหน่วยงานความมั่นคงแห่งรัฐของสเปนซึ่งความฝันของเด็กแทบทุกคนในแดนกระทิงดุก็เป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ครับนอกจากการเป็นนักฟุตบอลอาชีพแล้วตัวของซิมอนก็เป็นหนึ่งในนั้นครับเขามีความคิดอยากเป็นนักกีฬาอยากเป็นนักฟุตบอลมากกว่าสิ่งอื่นใดเขาชอบออกไปเล่นฟุตบอลกับเพื่อนๆอยู่เป็นประจำครับและใช้เวลาอยู่กับลูกฟุตบอลมากกว่าที่จะทำอย่างอื่นความทรงจำแรกๆของซิมอนคือในช่วงวันหยุดฤดูร้อนครับเขาไปอยู่ที่เมืองซาโมรากับคุณปู่คุณย่าซึ่งเป็นบ้านเกิดของคุณพ่อและพอเข้าสู่ช่วงฤดูร้อนอากาศที่นั่นจะมีความร้อนมากครับมันจึงเกิดปัญหาที่น่าเศร้าของเมืองนั้นเพราะเมืองซาโมรานี้เป็นเมืองที่ประสบปัญหาขาดแคลนน้ำดื่มอย่างมากและด้วยความที่เป็นเด็กดีของเขามักจะช่วยคุณปู่คุณย่ามากรอกน้ำทุกครั้งที่เรือบรรทุกน้ำขนส่งมาให้กับเมืองเขาเป็นเด็กที่ถ่อมตัวและชอบช่วยเหลือมาตลอดครับจนการไปเข้าเรียนในโรงเรียนแห่งหนึ่งมันทำให้เขาเริ่มเข้าสู่เส้นทางนักฟุตบอลและเขาก็เหมือนกับเด็กทั่วไปครับเขาต้องการเล่นบอลเลี้ยงบอลเข้าไปทำประตูเขาไม่เคยอยากจะเป็นพวกสับประตูแม้แต่นิดเดียวแต่ด้วยความที่เขาตัวใหญ่ตั้งแต่เด็กและทำได้เพียงแค่ยืนรอบอลมาถึงอย่างเดียวเขาจึงถูกเพื่อนๆขอร้องให้ไปเป็นพวกสับประตูครับและด้วยความที่ซิมอนก็เป็นเด็กเงียบๆถ่อมตัวเขายอมเพื่อนๆและไปยืนเฝ้าเสาเป็นพวกสับประตูให้โดยที่ไม่เคยคาดคิดเลยครับว่าการตัดสินใจครั้งนั้นมันเป็นการปูเส้นทางและโอกาสที่เปลี่ยนแปลงชีวิตเขาไปตลอดกาลจนเข้าสู่อายุ13ปีครับซิมอนเริ่มหลงใหลในบทบาทการเฝ้าเสาเป็นพวกสับประตูเข้าซะแล้วครับเขาได้ขอคุณพ่อคุณแม่สมัครเข้าเรียนสถาบันเยาวชนฝึกฟุตบอลในท้องถิ่นอย่างออเรล่าวิกตอเรียในปี 2010 เขาฝึกทักษะการเป็นพวกสับประตูอยู่ที่นี่ครับโดยความหวังจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพให้ได้ซิมอนใช้เวลาเพียงแค่ปีเดียวในการฝึกฝนกับสถาบันแห่งนี้ก่อนจะได้เข้าร่วมอะคาเดมี่ของแอตเลติกบิลเบาในปีต่อมาและเขาทำงานหนักมาตลอด3ปีครับจนความสม่ำเสมอและการทำงานหนักของเขามันส่งผลให้ซิมอนได้รับโอกาสลงเล่นกับทีมเยาวชนของบิลเบาในดิวิชั่น 4 ได้สำเร็จทั้งมีชื่อติดทีมชาติชุดเยาวชนอีกด้วยซิมอนติดทัพกระทิงดุมาแทบทุกรุ่นครับตั้งแต่ U16 U18 U19 และเขาพัฒนาตัวเองในฐานะพวกสับประตูตัวจริงของทีมมาตลอดจนเข้าสู่ปี 2016 เมื่อเขาอายุได้19ปีเขาก้าวขึ้นมาเล่นให้กับชุด B ของบิลเบาได้สำเร็จและต่อมาเขาใช้เวลาไม่นานครับซิมอนขึ้นมามีชื่อเป็นหนึ่งในพวกสับประตูของทีมชุดใหญ่ได้หลังจากที่นายทวารตัวจริงของทีมอย่างยาโกเอลิลินได้รับบาดเจ็บซึ่งเขาได้ลงสนามเป็นตัวสำรองในเกมที่เจอกับเอลเช่เมื่อวันที่15สิงหาคมปี 2018 ก่อนที่สัปดาห์ต่อมาครับเขาจะได้รับโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงในเกมเปิดบ้านเอาชนะเลกาเนสไป 2-1 อย่างไรก็ดีครับเกมที่สร้างชื่อให้กับซิมอนมันคือเกมที่แอตเลติกบิลเบาเปิดบ้านยันเสมอเรอัลมาดริดไปได้ 1-1 โดยนัดนี้ครับเขาโชว์ซุปเปอร์เซฟช็อตสำคัญได้หลายครั้งจนถึงขั้นได้รับเลือกให้เป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำนัดนี้ได้ทีเดียวแต่ถึงกระนั้นแม้ว่าผู้รักษาประตูมือหนึ่งอย่างยาโกเอลิลินจะหายเจ็บกลับมาก็ไม่สามารถเบียดซิมอนลงได้อีกแล้วครับและเมื่อเข้าสู่ฤดูกาลใหม่ 2019-2020 ซิมอนกลายเป็นตัวเลือกแรกในตำแหน่งพวกสับประตูเขาขึ้นมาเป็นมือหนึ่งของแอตเลติกบิลเบาอย่างเต็มตัวครับทั้งเก็บคลีนชีทได้ตั้งแต่นัดแรกที่เอาชนะบาร์เซโลนาโดยในฤดูกาลนั้นเขาลงสนามไปทั้งหมด44นัดเก็บได้17คลีนชีทเสียไป34ประตูฤดูกาลต่อมา 2020-2021 เขาก็ยังคงรักษามาตรฐานของตัวเองเอาไว้ได้ครับโดยลงสนามไปทั้งหมด54นัดเก็บได้13คลีนชีทจนมีชื่อติดทีมชาติสเปนชุดใหญ่ครั้งแรกเมื่อวันที่20สิงหาคมปี 2020 ในการแข่งขันยูฟ่าเนชั่นลีกจนในช่วงฟุตบอลยูโรประจำปี 2020 ที่จัดขึ้นในปี 2021 ซิมอนมีชื่อเป็นหนึ่งในขุนพลที่หลุยส์เอนริเก้เรียกมาติดทีมครับและหวังจะให้เขาเป็นพวกสับประตูมือหนึ่งของทีมเบียดทั้งเดเกอาเกปาที่ตอนนั้นอยู่ในช่วงพีคๆแต่ซิมอนเขากลับได้ลงเล่นตลอดทุกนัดของการแข่งขันครับและทำผลงานได้ดีแม้จะไม่ค่อยได้ออกแรงเซฟมากนักจนในรอบ16ทีมสุดท้ายเกมที่สเปนพบกับโครเอเชียเขาจับบอลคืนหลังจากเปดีพลาดส่งผลให้เป็นประตูขึ้นนำ 1-0 ของโครเอเชียแต่ก็เป็นสเปนครับที่เอาชนะไปได้ในช่วงต่อเวลาพิเศษ 5-3 เขาออกมายอมรับผิดและลุกขึ้นยืนอีกครั้งจนต่อมาในรอบ8ทีมสุดท้ายสเปนเสมอกับสวิตเซอร์แลนด์ 1-1 จนจบ120นาทีทำให้ต้องโดนลูกโทษตัดสินซึ่งก็เป็นซิมอนนี่เองครับที่เป็นฮีโร่ของทีมเขาเซฟได้ถึง2ลูกช่วยให้สเปนผ่านเข้ารอบไปได้ด้วยการชนะจุดโทษ 3-1 ทั้งได้รับรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำแมตช์นั้นอีกด้วยส่วนในรอบต่อมาครับรอบรองชนะเลิศสเปนโคจรมาพบกับอิตาลีและจบลงด้วยการดวลจุดโทษอีกครั้งแม้ว่าซิมอนจะเซฟจุดโทษของโลคาเตลลีได้แต่สุดท้ายแล้วครับสเปนก็ไม่สามารถผ่านอิตาลีเข้าไปถึงรอบชิงได้แต่ก็ต้องบอกครับว่านี่เป็นทัวร์นาเมนต์ที่ทำให้
ชื่อของซิมอนเป็นที่รู้จักและได้รับการยอมรับมากเพราะเขามีการเล่นบอลด้วยเท้าได้ดีกว่าคนอื่นๆในตำแหน่งผู้สับประตูและหนึ่งในเหตุผลที่เอนริเก้เลือกใช้เขาคือการเล่นของซิมอนครับเขาเป็นพวกสับประตูประเภทสวิปเปอร์คิปเปอร์กล่าวง่ายๆคือสไตล์การเล่นของเขาไม่ได้เพียงแค่ป้องกันหน้าปากประตูอยู่ในกรอบเหมือนเดเกอาหรือเกป้าครับเขามีความตื่นตัวตลอดเวลาพร้อมที่จะออกมาตัดบอลและเล่นลูกอากาศได้ดียิ่งไปกว่านั้นครับในเรื่องของการออกบอลจากแดนหลังเขาใช้เท้าและทำได้ดีที่สุดกว่า2คนนั้นคอยขยับขึ้นมาเป็นตัวเลือกในการถ่ายบอลไปมามีวิชั่นในมุมมองที่มากกว่าพวกสับประตูทั่วไปพร้อมมีส่วนร่วมกับเกมในทุกจังหวะและยิ่งมุมมองของเอลิเก้ครับเขาใช้ระบบการเล่นที่วางให้ทีมชาติสเปนมีจุดเด่นในเรื่องของการครองบอลมากกว่าคู่แข่งมีการต่อบอลจ่ายบอลสร้างเกมหลายจังหวะหรือแม้กระทั่งยืดเยื้อไปถึงการโดนจุดโทษซึ่งซิมอนมีทักษะการเซฟจุดโทษได้ดีกว่าทั้งในตอนนั้นที่เอลิเก้ยังคุมทีมอยู่ในสเปนทำให้เขาได้เห็นผลงานของซิมอนตลอดเวลาครับทั้งซิมอนเองยังถูกเรียกตัวไปติดทีมชาติชุดลุยโอลิมปิกด้วยและกลับมาที่สโมสรครับในฤดูกาลต่อมา 2021-2022 เขาก็ยังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับเจ้าตัวลงสนามไปทั้งหมด45นัดเก็บได้17คินชีทเสียประตูไปแค่33ลูกทำให้เขามีชื่อติดทีมไปลุยศึกฟุตบอลโลกที่กาตาร์อีกครั้งซึ่งซิมอนเขาก็เป็นตัวจริงให้ทีมชาติสเปนครับลงสนามทุกนัดแม้ในรอบ16ทีมสุดท้ายจะแพ้จุดโทษให้กับโมร็อกโกและตกรอบไปก็ตามซึ่งเอาจริงๆเขาก็เซฟไปได้1ลูกด้วยซ้ำครับจนกลับมาในอีก2ฤดูกาลให้หลังเขาก็ยังคงรักษามาตรฐานของตัวเองเอาไว้ได้ครับฤดูกาล 2022-2023 เขาลงสนามไปทั้งหมด44นัดเก็บได้14คินชีทและเสียไป40ประตูส่วนฤดูกาลล่าสุดเขาลงสนามทุกรายการ44นัดเสียไป39ลูกเก็บได้ถึง19คินชีทซึ่งเป็นการเก็บคินชีทได้มากที่สุดในอาชีพการค้าแข่งของเขาฟอร์มของซิมอนมันยิ่งกระฉูดขึ้นไปเรื่อยๆครับในทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลยูโร 2024 ล่าสุดเขาพาทีมชาติสเปนก้าวไปถึงบัลลังก์แชมป์ด้วยผลงานการลงสนาม6นัดเก็บได้2คินชีทเซฟ14ครั้งเซฟจุดโทษได้1ครั้งและเสียไปแค่4ประตูทั้งมีการจ่ายบอลสำเร็จมากถึง189จาก237ครั้งคิดเป็นอัตราจ่ายบอลสำเร็จมากถึง 81.34% ในฐานะผู้สับประตูซึ่งสถิติการจ่ายบอลเขามันก็สุดยอดจริงๆครับในเว็บของยูฟ่าซิมอนมีการจ่ายบอลสั้นสำเร็จ9จาก10ครั้งจ่ายบอลไปกลางสนามสำเร็จ125จาก127ครั้งและบอลยาวสำเร็จ55จาก100ครั้งโดยทั้งหมดแบ่งออกเป็นเท้าซ้ายสำเร็จ48จาก50ครั้งและเท้าขวาสำเร็จ55จาก56ครั้งซึ่งมันแสดงให้เห็นครับว่าเขาแทบจะถนัดเท้าซ้ายเท้าขวาได้พอๆกันเลยทีเดียวแม้ว่าตามจริงแล้วเขาจะเป็นคนถนัดเท้าขวาก็ตามสุดท้ายครับผลงานของอูไนซิมอนตอนนี้เขาเรียกได้ว่าเป็นผู้สับประตูตัวท็อปของยุโรปเลยก็ว่าได้ครับด้วยฟอร์มการเล่นการยืนระยะรักษาผลงานมาตรฐานของตัวเองมาได้หลายปีแล้วและปัจจุบันเขาอายุ27ปีซึ่งมันเป็นวัยที่กำลังเข้าสู่ช่วงพีคอย่างเต็มตัวแม้ว่าเขาจะเพิ่งต่อสัญญาไปจนถึงปี 2029 และเจ้าตัวเองก็ออกมาบอกครับว่าอยากอยู่กับบิลเบาไปนานๆและทีมจากแคว้นบาสก็เป็นที่รู้กันดีครับว่าเป็นเรื่องยากมากๆที่จะยอมปล่อยนักเตะที่สำคัญสุดๆออกจากทีมแต่ในอนาคตใครจะไปรู้ล่ะครับเขาอาจจะได้ย้ายไปอยู่กับทีมใหญ่กว่าแอตเลติกบิลเบาก็ได้เพราะเขามีมูลค่าทางการตลาดแค่30ล้านยูโรเท่านั้นและนี่คือเรื่องราวของอูไนซิมอนนายทวารผู้อ่อนโยนชายผู้เฉิดฉายกับทีมชาติ